สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง วันนี้เหนื่อยไหม อยากจะให้เรานวดให้หรอ จะนวดแบบไหนดีล่ะ นวดแบบนั้น นวดแบบนั้นไม่มีหรอก งั้นวันนี้เรานวดผ่อนคลายกันดีไหม ไม่ต้องห่วงนะ ทำตัวสบายๆก็หลับตาเลยแล้วกัน งั้นอันดับแรก เดี๋ยวเราจะทาน้ำมันโอสถให้นะ ใช่ กลิ่นของมันจะหอมเขาบอกว่าสรรพคุณในเนี้ยมันดีมากเลยนะ แก้อัมพาต มีอาการเหน็บตามร่างกาย มือเท้าอย่างเงี้ย หรือว่าทาตามสันหลังบั้นเอว แก้เส้นเอ็นก็ได้ด้วยนะ สรรพคุณดีแบบเยอะมากเลยอะขนาดแผลไฟไหม้หรือว่าน้ำร้อนลวกเนี่ย แม้แต่แมลงกัดต่อย ก็ยังทาได้เลย ใช่ คนไทยของเราเก่ง สามารถผลิตยาแบบสมุนไพรได้หลายอย่าง หอมเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆกดจุดคลายเส้นนะถุงยาจะช่วยให้ผ่อนคลาย มันสบายเลยใช่ไหม ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ อย่าเอาแต่นั่งนะแต่จะต้องลุกออกจากเก้าอี้บ้างโรคที่เป็นบ่อยกันมากๆก็คือออฟฟิศซินโดรมไง ใช่ สาเหตุก็คือร่างกายไม่ค่อยได้ยืดเส้นยืดสาย แต่เธอไม่ต้องห่วงนะ เราจะค่อยๆคลายเส้น กดจุดไปทั่วๆหลังนะ เป็นยังไง สบายไหม
ลังที่เชื่อมกับเอวเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือช่วยนะ แน่นอนสิว่ามันต้องดี เป็นยังไงบ้าง ฟินแล้วนะสิถ้าเจ็บบอกนะคะ อยากได้แรงเท่าไหนบอกได้เลยตรงนี้จะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดียิ่งทานกับยาสมุนไพรไปเมื่อตะกี้ทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกขึ้นสีมันก็หอมกลิ่นอ่อนโอเค หลังจากใช้ตัวนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะใช้อีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ เรียกว่าไม้เกาหลัง อะไรนะ คันก้นเหรอ เดี๋ยวเกาให้ ข้างนอกฝนกำลังตก บรรยากาศก็คือเย็นสบายเลยแหละ ต่อไปเราจะใช้ด้านนี้แล้วนะ กางเกงช้างสวยดีนะ เราเห็นเขาฮิตกางเกงช้างกันมากเลย เราก็มีนะตัวหนึ่ง กางเกงช้างฮิตมากในกลุ่มชาวต่างชาติด้วยนะ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่เมืองไทย เราเห็นใส่กันเยอะเลยแหละ ใช่ เราก็ว่าใส่สบาย ใช่ มันใส่สบาย ผ้ามันก็เย็นๆ ใส่แล้วโล่งดี เดี๋ยวเราขอทานน้ำมันเพิ่มหน่อยนะ ฟินเลยละสิกลิ่นยานนี้ก็หอม กลิ่นหอมแบบที่เธอชอบเลยแหละ ขออนุญาตนะคะ สบายใช่ไหม ช่วงนี้เป็นช่วงสะบัก เราจะค่อยๆกดตรงช่วงหัวไหล่นะ สบายนะสิ เดี๋ยวเราจัดกระดูกให้นะยกแขนนิดนึง เอาละโอเค นั่งนะพร้อมนะ3 4 โอเค งั้น เดี๋ยวเราจะดัดขาให้เธอนะ ยกขาขึ้นนะคะ3 4 จะเสร็จแล้วอีกข้างนะ พร้อมนะคะ3 4 เก่งมาก ดีขึ้น เอาละ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย หลับฝันดีนะ